มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่มาเล่ามินิซีรีส์อีกแล้วจ้าชื่อเรื่องเล่รักแดนสนธยาไปเข้าเรื่องเลยนะนางเอกของเราชื่อเจียนมั่วหรันกำลังตรวจสอบประวัติพระเอกหรือว่าหัวจินเหยียนที่เป็นนายแบบหน้าตาดีหุ่นแซ่บแล้วก็นิสัยดีควบคุมได้ง่ายอีกด้วยแล้วนางเอกก็วางแผนเข้าหาทำเหมือนว่านางถูกกลุ่มคนร้ายลักพาตัวให้พระเอกมาช่วยตัวเองเอาไว้ตอนที่นางเอกล้มลงพระเอกก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาช่วยอย่างเท่พอพระเอกลงมาถอดหมวกกันน็อกก็คือหล่อสุดๆไปเลยนางเอกที่ทำเป็นว่าตัวเองขาเจ็บยังแอบอึ้งส่วนพระเอกก็อุ้มนางเอกทันทีนางเอกซ้อนท้ายและโอบเอวเขาไปด้วยแอบคิดในใจว่าเหยื่อติดกับแล้วแต่เหยื่อเนี้ยท่าทางไม่เลวเลยนะ3 วันก่อนนางเอกที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบของแบรนด์อุ๋ยหนีภายใต้ตระกูลเจียนอยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองมาตลอดแต่ว่าไม่มีใครเห็นด้วยทุกคนในที่ประชุมคัดค้านการออกแบรนด์อุ๋ยหนีกันทั้งนั้นประธานบริษัทตอนเนี้ยคืออารองของนางเอกที่จริงนางเอกเคยประสบอุบัติเหตุสมัยเรียนมัธยมพ่อแม่ตายแล้วก็ถูกส่งไปอยู่เมืองนอกมาตลอดแต่ในพินัยกรรมของพ่อระบุไว้ว่าถ้านางเอกแต่งงานก็จะยกบริษัทให้อารองแนะนำให้นางเอกพิจารณาอี้เฉิงลูกชายบุญธรรมของตัวเองที่มีฐานะเป็นญาติผู้พี่แต่นางเอกปฏิเสธอย่างชัดเจนเพราะนางมีแผนด้วยการหานายแบบล็อกเป้าหมายเป็นพระเอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วจ้านางเอกบอกอารองว่านางมีคู่มั่นเรียบร้อยแล้วอารองเลยบอกให้พามาเจอภายใน1 อาทิตย์นางเอกเดินกลับออกไปก็สวนกับอี้เฉิงที่เข้ามาหาอารองพอดีอารองเลยเอารูปพระเอกให้ดูแล้วถามว่าอี้เฉิงรู้จักพระเอกไหมอี้เฉิงก็หน้าบึ้งเลยตัดกลับมาที่ปัจจุบันนางเอกให้พระเอกพามาส่งบ้านแล้วอาสาช่วยทำแผลให้พระเอกมีแผลที่ไหล่นิดเดียวแต่ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคหุ่นแซ่บมากนางเอกลืมเก็บข้อมูลส่วนตัวของพระเอกที่โต๊ะก็หล่นลานรีบพูดว่าจะทำแผลให้เพราะกลัวพระเอกเห็นทายาไปก็แอบคิดไปว่าทำไมพระเอกหุ่นดีขนาดนี้ดีกว่าในแบบที่บริษัทซะอีกอ๋อยนางเอกพันแผลไปก็มโนว่าจะทำยังไงให้พระเอกมาตกหลุมนางเมื่อจนสะดุดล้มแล้วพระเอกก็มารับไว้โอ้ยกรี๊ดนางเอกเผลอพูดไปว่าเรามานอนกันเถอะจนพระเอกทำหน้าตกใจ สุดท้ายนางเอกแถว่าเห็นพระเอกบาดเจ็บคืนนี้ให้นอนที่บ้านนางดีกว่าพระเอกก็ดันยิ้มยืนหน้ามาใกล้ๆแล้วตอบรับทันทีอุ๊ยเป็นเหยื่อที่ยินยอมพร้อมใจมากที่จริงแล้วพระเอกมีอีกชื่อว่าเจมิสันก่อนหน้านี้ก็โทรศัพท์สั่งให้ลูกน้องตามหาคนคนหนึ่งให้ไม่ว่ายังไงก็พร้อมจ่ายขอแค่เจอเท่านั้นก็พอนางเอกใช่ปะเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่นั่งกินข้าวเช้าอยู่ด้วยกันนางเอกกำลังมโนคิดวิธีให้พระเอกเซ็นสัญญาร่วมงานกับนางยังไงดีแต่ปรากฏว่างานเข้าพร้อมกันทั้งคู่ซะก่อนนางเอกบอกว่าแบบร่างที่งานของนางมีปัญหาส่วนพระเอกก็บอกว่าที่บริษัทขาดนายแบบต้องไปช่วยด่วนพอลุกขึ้นมาก็มีช็อตมองตาใกล้ชิดนางเอกเขินมากจนลืมโทรศัพท์ไปเลยซึ่งที่จริงแล้วพระเอกเป็นประธานบริษัทฟันตีค่ะคุณแถมอยู่ในวงการผ้าวงการเดียวกับนางเอกด้วยมาดก็โหดมากพอมาทำงานก็เล่นงานพวกผู้ถือหุ้นอาวุโสแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นที่ทำผลงานไม่ได้ตามเป้านางเอกมาคุยกับอี้เฉิงที่บริษัทเพราะว่าพาร์ทเนอร์ที่จะร่วมงานกันจู่ๆก็ถอนตัวทำให้แบรนด์อุ๋ยหนีเปิดตัวยากลำบากขึ้นอี้เฉิงเสนอให้ไปพาร์ทเนอร์กับบริษัทชื่อ FUY แล้วก็ยังยื่นบัตรร่วมเชิญงานเลี้ยงของประธานฉินให้นางเอกพาคู่มั่นไปด้วยสินางเอกรับคำแบบมั่นใจมากแต่ในใจก็กำลังคิดว่าจะลากพระเอกมาร่วมงานกันยังไงต่อดีฝั่งพระเอกก็กำลังให้ผู้ถือหุ้นไปตรวจสอบการควบรวมกิจการกับ FUY เพื่อเพิ่มรายได้ให้ได้ตามเป้าปัญหาก็คือ FUY เสนอราคาสูงกว่าตลาด3 เท่าพระเอกขู่พวกผู้ถือหุ้นว่าไม่สนใจว่าจะใช้วิธีการไหนสนใจแค่ผลลัพธ์ทำไมโหดเบอร์นี้คะเนี่ยนางเอกติดต่อพระเอกไม่ได้แต่ให้คนรีบไปตามพระเอกมาร่วมงานเลี้ยงกับนางคืนนั้นนางเอกใส่เดรสสีดำสุดสวยไปคุยกับประธานฉินของ FUY เรื่องการร่วมงานกันในงานมีประธานลวดสาวสวยอีกคนเข้ามาแขวะนางเอกหาว่าสร้างภาพเรื่องคู่มั่นพระเอกมาถึงพอดีกับที่ประธานลวดแกล้งนางเอกเกือบสะดุดล้มพระเอกก็เลยมารับนางเอกเอาไว้แบบตัวปลิวท่าสวยอีเฉิงที่มองอยู่ได้แต่งหงุดหงิดนางเอกดื่มจนเมาปากชวนพระเอกมาเป็นแฟนกันแล้วก็ยังก้มหน้าไปใกล้ๆเหมือนจะจูบเขาคิดในใจว่าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นหน้าพระเอกที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะตอนแรกพระเอกพยายามหลบแต่พอเห็นอี้เฉิงเดินตามมาดูก็คว้าตัวนางเอกมาจูบโชว์ไปเลยจ้า
พระเอกลากนางเอกมาส่งถึงบ้านซึ่งนางเอกก็ยังไม่ยอมให้พระเอกไปง่ายๆลากตัวมากดพระเอกลงบนเตียงแล้วค่อยๆลูบหน้าเบาๆคิดว่าเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อนแน่ๆก่อนจะฟุบหลับไปทั้งอย่างนั้นโธ่ปล่อยพระเอกตื่นเต้นแทบแย่ที่จริงก่อนหน้านี้เลยค่ะนางเอกเสนอว่าจะใช้วิธีบอกให้พระเอกมาช่วยเหลือนางเอกที่กำลังลำบากแทนที่จะไปต่อรองจ้างมาเป็นแฟนปลอมๆแล้วก็ให้นางเอกใช้แผนสาวหวานมัดใจพระเอกซะปรากฏว่าสัญญาที่เขียนไว้ก็คือให้นางเอกมาเป็นผู้รับใช้ตัวน้อยโถนางเอกตื่นมาก็ต้องทั้งปอกผลไม้เสิร์ฟน้ำนางเอกหงุดหงิดคิดแผนว่าจะแกล้งราดน้ำใส่แล้วพอพระเอกตัวเปียกวิ่งหนีขึ้นไปเป่าผมก็เจอกับระเบิดแป้งที่นางเอกจงใจทำไว้มโนวางแผนสดิบดีที่จริงแล้วหลายวันก่อนตอนที่นางเอกตื่นมาตอนเช้าหลังวันงานเลี้ยงก็ตกใจมากที่มานอนหลับอยู่กับพระเอกบนเตียงได้ยังไงแต่ก็เพ่นหนีไปเปลี่ยนเป็นชุดเซ็กซี่มาแกล้งให้พระเอกช่วยรูดซิปข้างหลังให้หน่อยที่หลังนางเอกมีแผลเป็นเล็กๆด้วยนะแล้วนางเอกก็แกล้งทำเป็นสาวมั่นทำตัวแมนๆบอกพระเอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องเมื่อคืนเองพระเอกจะพูดอะไรนางก็ไม่ฟังบอกให้พระเอกมาเป็นนายแบบที่บริษัทมีสัญญา3 เดือนแต่กลับถูกพระเอกรุกอุ้มตัวไปกดกับผนังพระเอกถามว่าอยากจะให้ตัวเองมาเป็นคู่มั่นใช่ไหมล่ะแต่นางเอกเขินหนักมากรีบผลักพระเอกหนีไปเลยมาสาวมันตะกี้หายเกลี้ยงแต่วันนั้นนะพระเอกก็ตอบรับแล้วว่าจะยอมเซ็นสัญญาเป็นคู่มั่นให้จู่ๆมีคนมาขโมยเทคนิคการผสม5 สีของบริษัทนางเอกไปนางเอกกับเลขาเช็คกล้องแล้วเห็นว่าขโมยเนี่ยใส่ชุดบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นางเอกก็เลยรีบตามไปจนถึงบริษัทก็เจอคนร้ายหน้าประตูพอดีแหมมันบังเอิญไปเปล่าวะอะไรมันจะบังเอิญเกินนางเอกวิ่งตามคนร้ายขึ้นไปถึงดาดฟ้าพยายามต่อรองให้คืนของแต่คนร้ายไม่ยอมง่ายๆพระเอกช้านตามมาช่วยทันอีกแล้วแกก่อนหน้านั้นพระเอกเอาสัญญามาให้นางเอกเซ็นนางเอกเห็นสัญญาคบหามีอยู่แค่2 แผ่นก็เซ็นแกรกเดียวบอกแค่นี้ง่ายๆเซ็นแล้วถึงเพิ่งเห็นว่ามีข้อตกลงเพิ่มมาพระเอกอมยิ้มหยิบข้อตกลงเพิ่มเติมมาอีกปึกเบ้อเริ่มให้นางเอกอ่านโหหลอกกันชัดๆนางเอกนี่ตาเหลือกเลยแกกลับมาที่ดาดฟ้าพระเอกตามมาช่วยต่อยคนร้ายขู่ให้คืนของมาเดี๋ยวนี้คนร้ายพูดว่าตัวเองมีแม่ป่วยเลยกะจะขโมยเทคโนโลยีไปขายหาเงินพระเอกนะคือหล่อมากที่ตามมาได้เพราะเลขานางเอกบอกไว้แต่พอเอาไฟล์กลับมาเปิดที่คอมปรากฏว่าโดนไวรัสเข้านางเอกกำลังจะโดนแฮ็กข้อมูลทั้งบริษัทที่แท้มันเป็นแผนหลอกล่อมีหน้านางเอกถึงเจอคนร้ายง่ายเหลือเกินพระเอกเห็นนางเอกต้องรีบไปงานเลี้ยงก็บอกว่าจะจัดการเรื่องไวรัสให้เองแหมเก่งเทพอะทำได้ไปหมดทุกสิ่งแล้วงานเลี้ยงที่ว่าก็คืองานเลี้ยงพวกประธานกับหุ้นส่วนนักลงทุนทั้งหลายประธานจางหนึ่งในหุ้นส่วนพาคนที่นางเอกไปติดต่อเล่นละครเป็นผู้ร้ายลักพาตัวมาด้วยเพราะมั่นใจว่าพระเอกไม่ใช่คู่มั่นตัวจริงนางเอกกำลังน้อยแต่พระเอกตามมาช่วยทันอีกแล้วพอพวกลักพาตัวโผล่มาก็บอกเข้าใจนางเอกผิดเองทำเอาประธานจางเงิบอีเฉิงที่นั่งฟังอยู่ก็กัดเล็บตัวเองไปด้วยแกต้องอยู่เบื้องหลังใช่ปะระหว่างงานเลี้ยงประธานจางแอบใส่ยาในขวดไวน์แต่พระเอกก็แอบเห็นเข้าบนโต๊ะอาหารประธานจางทำเป็นมาชวนนางเอกดื่มพระเอกก็โผล่มาเปิดตัวบอกเป็นคู่มั่นนางเอกแล้วก็ยังดื่มเหล้าแทนนางเอกไป2 แก้วแบบแมนๆอารองเองก็ถูกใจมากแล้วพระเอกก็รีบขอตัวออกมาเพราะว่ายาที่ใส่ไว้มันเป็นยาปลุกเซ็กส์จ้าพระเอกรีบวิ่งมาเปิดน้ำจะแช่ตัวลงอ่างตัวแดงตัวร้อนไปหมดนางเอกเป็นห่วงรีบตามมาดูพระเอกก็ผลักให้นางเอกออกไปซะนางเอกไม่รู้เรื่องยังพยายามเข้ามาช่วยพระเอกก็เลยคว้าตัวลงอ่างแล้วจูบอย่างร้อนแรงคือก่อนหน้าเนี่ยพระเอกมีผู้ช่วยที่คอยบอกว่าไวรัสมักจะชอบไปอยู่ระบบไหนพระเอกก็เลยช่วยจัดการให้นางเอกได้อย่างไวเพอร์เฟกต์ไปหมดเลยคนอะไรคะเนี่ยนางเอกพยายามทุบพระเอกเรียกสติแต่พระเอกไม่สนจูบนางเอกดุเดือดเวอร์ฝ่ายอี้เฉิงก็หาเรื่องด่าประธานจางว่าใช้งานอะไรไม่ได้เลยพอดีมีสายเอารูปพระเอกนั่งคุยกับคนที่ลักพาตัวเข้ามาให้ดูอี้เฉิงก็ยิ่งหงุดหงิดว่าพระเอกมาทำให้ตัวเองเสียเรื่องอีกแล้วพระเอกตื่นมาตอนเช้าเห็นตัวเองนอนเปลือยอกมีนางเอกนอนอยู่ข้างๆก็เพิ่งคิดได้ว่าภาพที่ตัวเองเห็นไม่ใช่ความฝันแต่เป็นนางเอกตัวจริงกรี๊ดพอนางเอกตื่นพระเอกก็รีบออมแอมขอโทษเรื่องเมื่อคืนบอกจะรับผิดชอบทุกอย่างนางเอกแอบดีใจเพราะที่จริงแล้วเมื่อคืนพระเอกยังไม่ทันทำอะไรค่ะพระเอกดึงสติได้ซะก่อนแต่นางเอกกลับลุกไปถามพระเอกใกล้ๆว่าจะรับผิดชอบนางยังไงแต่สุดท้ายนางเอกก็บอกว่าพระเอกทำไปเพื่อช่วยนางเดี๋ยวนางจะเดินเรื่องให้พระเอกเป็นนายแบบที่บริษัทต่อให้พอจะลุกก็ดันเผลอล้มลงไปนอนตักพระเอกอีกแหมไม่ตั้งใจเลยเนาะเธอ
พระเอกมาหาประธานฉินที่บริษัท FUY ก็เจอพวกพนักงานออกมาเรียกร้องที่โดนไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรมแต่ประธานฉินบอกว่าคนงานก็แค่เรียกร้องกันไปงั้นเองไม่เกี่ยวกับบริษัทพระเอกรู้ว่าเรื่องนี้มันแม่งก็ให้คนสนิทไปเช็คเจอว่า FUY หมกเม็ดจริงๆด้วยนี่อาจจะเป็นกับดักล่อนางเอกก็เป็นได้คำนั้นฝนตกหนักอีเฉิงบอกว่าจะไปส่งนางเอกให้แต่นางเอกบอกว่าพระเอกจะมารับแล้วพระเอกก็เดินกางร่มมาอย่างหล่อแล้วก็ใช้ร่มคันเล็กนิดเดียวเดินไปก็โอบไหล่นางเอกไปด้วยน่ารักแต่พอถึงบ้านก็มีเรื่องด่วนเข้ามาอีกแล้วว่าที่โกดังน้ำท่วมจนผ้าล็อตใหญ่เปียกหมดเสียหายมากกว่าครึ่งนางเอกจะรีบไปดูแต่พระเอกห้ามไว้บอกหิวแล้วให้อบคุกกี้ให้หน่อยนางเอกไม่ยอมพระเอกก็เลยขู่ว่าในสัญญานางเอกต้องรับผิดชอบอาหารตัวเอง3 มื้อและอีกข้อก็คือถ้าทำผิดกฎจะยกเลิกสัญญาทันทีแถมยังต้องประกาศต่อสาธารณะด้วยนางเอกได้แต่กัดฟันไปอบคุกกี้ให้ส่วนพระเอกก็อาศัยจังหวะแอบหลบไปโทรบอกคนสนิทให้ซื้อผ้าเนื้อดีส่งไปที่บริษัทนางเอกลงบัญชีตัวเองไว้แหมพ่อพระพ่อคนดีพ่อปิดทองหลังพระนางเอกรีบร้อนทำคุกกี้ให้พระเอกแล้วจะออกไปทำงานต่อแต่เลขาโทรมาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนางเอกก็เลยนั่งลงกินคุกกี้เป็นเพื่อนพระเอกได้ปากบอกไม่หิวแต่ท้องร้องเสียงดังมากจะแม่จ๋าพระเอกบังคับให้นางเอกป้อนคุกกี้ตัวเองสายตาก็คือจ้องนางเอกร้อนแรงมากๆจู่ๆนางเอกก็เกิดเห็นภาพซ้อนเหมือนเห็นตัวเองยื่นคุกกี้ให้ใครบางคนสมัยเด็กเขาต้องรู้จักกันมาก่อนแน่เลยจ้าแล้วก่อนหน้านี้ตอนพระเอกออกไปรับนางเอกก็ตั้งใจเลือกเอาร่มคันเล็กไปด้วยนะจ๊ะคืนนั้นฝนตกหนักพอไฟดับนางเอกก็กรี๊ดจนพระเอกรีบวิ่งมาดูนางเอกเล่าว่าสมัยมัธยมเคยรถชนกับพ่อมีแต่นางเอกที่รอดมาได้ตั้งแต่นั้นนางเอกก็ความจำเสื่อมกลายเป็นโรคกลัวความมืดพระเอกกอดปลอบนางเอกไว้เบาๆส่วนนางเอกก็ไม่ยอมให้พระเอกออกไปไหนเลยวันต่อมาคนสนิทมารายงานตอนพระเอกกำลังออกกำลังอยู่ว่าโรงงานต่างๆของ FUY ผลกำไรเท่ากันหมดทุกที่แถมชื่อคนเซ็นก็เหมือนกันอีกต่างหากซึ่งความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากมากๆพระเอกรู้แล้วว่าประธานฉินต้องมีแผนชั่วตอนนั้นนางเอกกำลังนั่งเหม่อคิดถึงแต่พระเอกเลขาเข้ามาบอกว่าโกดังยังซ่อมแซมอยู่ผ้าล็อตใหม่ที่เข้ามาไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนางเอกก็เลยให้ไปเร่งเรื่องสัญญากับ FUY ถ้าเซ็นสัญญากันแล้วก็ให้ส่งผ้าไปที่นั่นได้เลยแล้วก็แอบถามเลขาแต่งเรื่องว่าเพื่อนของนางเริ่มคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งบ่อยๆเรียกว่าป่วยหรือเปล่าเลขาบอกว่ามันแปลว่าชอบผู้ชายคนนั้นเข้าแล้วมี2 วิธีจะช่วยเช็คได้แล้วก็แซวว่าเพื่อนเนี่ยคงไม่ใช่นางเอกเองหรอกนะเรื่องเพื่อนเท่ากับเรื่องตัวเองตลอดวิธีแรกของเลขาก็คือให้ชวนผู้ชายคนนั้นดูหนังรักด้วยกันแล้วดูปฏิกิริยาก่อนจะวิ่งไปเอาแฟลชไดรฟ์ที่เต็มไปด้วยหนังรักมาให้ฝ่ายพระเอกก็เริ่มสืบได้ว่ามีโรงงานต่างเมืองของ FUY ที่เจ๊งไปแล้วแต่ดันมีรายงานผลประกอบการซะงั้นคืนนั้นพระเอกนั่งรอนางเอกที่บ้านแต่พอนางเอกกลับมาก็แกล้งทำเหมือนไม่แคร์นางเอกมาถึงก็ชวนพระเอกดูหนังแต่ปรากฏว่านางเอกในหนังก็คือใส่ชุดนักเรียนถุงน่องดำแล้วก็มีหูกระต่ายเป็นหนังอย่างว่าอ้อยเลยค่ะแล้วนางเอกยังดูไม่ออกอีกนะพระเอกได้แต่หันไปมองขำๆส่วนนางเอกเขินมากคิดว่าจบกันแล้วฉันแล้วก็เปลี่ยนไปชวนพระเอกหาเรื่องอื่นมาทำคลายเครียดดีกว่าที่แท้คุณเลขาหยิบแฟลชไดรฟ์มาผิดอันจ้าพวกผู้ชายเขามีอีกอันเป็นหนังอย่างว่าเอาไว้แลกกันดูอ้อยนางเอกเปลี่ยนไปใช้วิธีที่2ที่เลขาสอนมาก็คือมอมเหล้าจะได้รู้ว่าทั้งตัวเองกับพระเอกคิดอะไรอยู่ในใจตัวเองก็รินไวน์ให้พระเอกส่วนแก้วตัวเองเป็นน้ำองุ่นพระเอกรู้ทันหยิบแก้วนางเอกไปดื่มแทนสรุปวันนั้นคนเมาคือนางเอกอ้อยแล้วเมาทีไรก็รุกพระเอกอีกแล้วบอกพระเอกว่าน่ากินมากทำไมหล่อขนาดนี้แล้วก็เข้ามาใกล้ทำท่าจะจูบพระเอกคนสนิทพระเอกไปสืบที่บริษัท FUY ได้ทั้งหลักฐานที่ปิดโรงงานหลายแห่งได้ทั้งพยานเป็นอดีตพนักงานหลายคนแล้วก็มารายงานพระเอกตอนกำลังถอดเสื้อต่อยมวยอยู่แหมนี่ก็ขยันถอดจริงคนดูใจบดีจ้าพระเอกฟังแล้วก็สั่งให้เลขาคนสนิทเอาเรื่องนี้ส่งให้สื่อทันทีฝ่ายนางเอกก็เพิ่งเช็คสัญญารอบสุดท้ายแล้วให้เลขาส่งไปที่บริษัท FUY เลขายังถามว่าเรื่องที่ไปเทสเมื่อวันสำเร็จปะนางเอกโวยว่านอกจากจะไม่สำเร็จแถมก็เมาจำอะไรไม่ได้ด้วยเลขาเลยบอกว่าให้ลองไปถามเพื่อนผู้ชายคนนั้นดูสิเจ้าตัวต้องจำได้แน่ๆพอนางเอกกลับมาบ้านตอนเย็นเลยแกล้งถามพระเอกว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นพระเอกก็เลยช่วยรื้อฟื้นทำท่าเดียวกับนางเอกเมื่อวันเดะทุกอย่างทำเสียง2เสียง3อ้อยพูดเหมือนนางเอกเป๊ะทุกคำน่ารักไม่ไหว
นางเอกอึ้งไปเล็กน้อยแต่ก็ยังทำตาน่ารักกระพริบตาแบ๊วๆบอกนางเป็นถึงขนาดนี้แล้วพระเอกไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอพระเอกก็ยิ้มให้แล้วเดินหนีไปคืนนั้นนางเอกเครียดหนักคิดว่าตัวเองเป็นถึงขนาดนี้ไม่ใช่ว่าชอบพระเอกเข้าแล้วหรอกนะเธอใช่แล้วจ้าเธอวันต่อมามีข่าวออกมามากมายเรื่องที่ FUY สร้างข้อมูลเท็จนางเอกช็อกเพราะสัญญาถูกส่งไปถึงที่นั่นแล้วแต่ติดต่อทางนั้นไม่ได้เลยก็เลยบุกไปถึงบริษัทด้วยตัวเองซึ่งฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าสัญญาส่งไปถึงห้องประธานฉินเรียบร้อยแล้วเหมือนกันตอนนั้นประธานฉินกำลังจะเซ็นพอดีค่ะแต่คนที่บุกมาห้ามไว้คือพระเอกตอนแรกประธานฉินไม่สนใจบอกว่าเรื่องเซ็นสัญญาของตัวเองกับนางเอกพระเอกไม่เกี่ยวอะไรด้วยแต่พระเอกขู่ว่ารู้ดีว่าเบื้องหลังการสร้างข้อมูลเท็จของ FUY มีเงินก้อนโตที่ไม่รู้ที่มาบอกตัวเองมีหลักฐานจนประธานฉินไม่กล้าเซ็นสัญญาร่วมงานกับแบรนด์อุยนีของนางเอกแต่ก็หงุดหงิดพระเอกไม่น้อยนางเอกโผล่มาพอดียังไว้หน้าประธานฉินว่าครั้งหน้าค่อยร่วมงานกันใหม่ส่วนพระเอกหยิบสัญญาแล้วหันมาจูมือนางเอกเดินออกไปเลยนางเอกกำลังร้อนรนเพราะไม่รู้จะเอาโกดังที่ไหนไปเก็บผ้าเลขาเข้ามาบอกว่ามีคนติดต่อมาบอกให้เช่าโกดังได้ในราคาถูกแสนถูกพอดีเลยแหมพระเอกแน่นอนใช่ไหมจ๊ะแล้วเลขาก็เตือนว่าสัญญาคบหาของนางเอกกับพระเอกจาก3เดือนตอนเนี้ยเหลือเวลาแค่5วันนางเอกก็เลยรีบใช้ให้เลขาไปเขียนสัญญาเพิ่มใหม่มาอย่างด่วนแต่ตอนออกไปอีเฉิงเดินมาชนกับเลขาเลยได้เห็นสัญญาฉบับนี้เข้าโดยบังเอิญมันก็ทำหน้าร้ายทันทีเลยวันต่อมานางเอกอยู่ที่บ้านกับพระเอกก็ถามลอยๆถึงเรื่องสัญญาทำเป็นเหมือนพูดว่าตัวเองไม่สนแต่จะต่อสัญญาอีกครึ่งปีไปกับพระเอกก็ได้นะฟอร์มจัดจริงๆแต่พระเอกบอกว่าไม่เพราะไม่อยากให้ระหว่างเรามีแค่สัญญาเท่านั้นนางเอกก็ยังไม่เก็ตจนพระเอกเดินหนีนางเอกไม่รู้จะงอให้พระเอกอยู่ยังไงต่อเลยตัดสินใจถอดนาฬิกาสุดรักมาทุบจนพังโอ้โหแล้วแกล้งทำเป็นเดินชนพระเอกจนนาฬิการ่วงหาเรื่องให้พระเอกชดใช้ คิดได้ไงวะบอกว่าให้พระเอกทำงานบ้านชดใช้3เดือนก็ได้จนพระเอกต้องยื่นหน้ามาใกล้ถามว่าแน่ใจนะว่าพระเอกเป็นคนทำพังไม่ใช่ว่านางเอกตั้งใจทำพังแล้วมาแกล้งตัวเองล่ะยื่นหน้ามาใกล้เหมือนจะจูบอีกแล้วจนนางเอกหนีโอ๊ยเป็นฉันนะจูบไปแล้วเธอพระเอกจะหล่อแซ่บอะไรขนาดนี้คะนางเอกคิดแผนมาใหม่ในใจก็มโนว่าจะใช้แผนเผด็จการเด็ดขาดหรือว่าจะใช้แผนออดอ้อนดีแต่ละแผนก็คือเพี้ยนล้วนๆฉันขำแล้วก็มายืนจ้องหน้าพระเอกจนพระเอกงงว่านางจะมาไม้ไหนแต่ยังไม่ทันทำอะไรก็มีสายเข้าจากอี้เฉิงบอกว่ารู้ความลับของนางแล้วให้มาเจอกันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นพระเอกมารอนางเอกถึงที่ทำงานซื้อนาฬิกาใหม่มาให้นางเอกน่ารักใส่ใจมากเพราะคุ้นทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำพังแต่พอนางเอกขึ้นมาเจออี้เฉิงเฉิงก็แอบกดอัดเสียงนางเอกพูดว่าเรื่องนางเอกกับพระเอกไม่ใช่เรื่องจริงละสิสั่งให้ทั้งคู่เลิกกันไม่งั้นจะเอาสัญญาคู่มั่นไปให้พวกผู้ถือหุ้นดูขู่ด้วยว่าจะทำร้ายพระเอกจนในที่สุดนางเอกก็ยอมรับปากว่าจะไปเลิกกับพระเอกเองอี้เฉิงลุกหนียื่นสัญญาให้นางเอกดูแต่ที่จริงมันเป็นแค่กระดาษเปล่าโถนางเอกโดนหลอกแต่ว่านางก็ดันพูดความจริงออกไปหมดแล้วว่าพอกลับมาบ้านนางเอกก็ถอดนาฬิกาแล้วเอาสัญญาไปทำลายทิ้งพระเอกเดินมาเห็นก็ถามว่านางเอกไม่ชอบนาฬิกาที่ให้ไปหรอนางเอกตอบปัดทำท่าทางไม่มีเยื่อใยพระเอกเองก็บอกว่ามีสัญญาในแบบที่ปารีสและต้องไปคืนนี้แล้วนางเอกก็ปล่อยให้ไปแถมยังพูดอย่างเย็นชาว่านางมีประชุมสำคัญคืนนี้คงไม่ได้ไปส่งพอตกค่ำนางเอกก็นั่งเศร้าร้องไห้อยู่คนเดียวพอไฟดับขึ้นมานางเอกก็หล่นเพราะเป็นโรคกลัวความมืดถึงได้เห็นว่านาฬิกาที่พระเอกให้มีพรายน้ำเรืองแสงทำให้นางเอกไม่ต้องอยู่คนเดียวในความมืดอีกต่อไปหุยน่ารักนางเอกวิ่งออกไปหน้าบ้านตามหาพระเอกเลยแล้วก็นั่งลงร้องไห้คิดว่าพระเอกไปแล้วไม่มีทางกลับมาแล้วจริงๆแต่ว่าพระเอกเดินกลับมาหานางเอกตอนนั้นค่ะบอกว่ากลับมาเพราะลืมคืนกุญแจบ้านพอพระเอกจะไปนางเอกก็เลยลุกไปกอดพระเอกไว้ซึ่งที่จริงแล้วพระเอกจำได้แหละว่าต้องคืนกุญแจแต่ตั้งใจจะเก็บไว้เองเพราะอยากกลับมาหานางเอกนะ นางเอกร้องไห้แล้วสารภาพรักบอกชอบพระเอกนางอยากใช้แรงทั้งหมดดึงพระเอกไว้ไม่ให้พระเอกจากไปพระเอกน้ำตาไหลบอกนางเอกไม่ควรพูดกับตัวเองแบบนี้จนนางเอกเสียใจแต่พระเอกหันกลับมาบอกว่าผู้ชายต้องเป็นคนสารภาพรักสิถึงจะถูกก่อนจะบอกรักนางเอกแล้วกอดนางเอกไว้แน่นเลยพอรักกันแล้วก็ยิ่งหวานเลยค่ะคราวนี้พระเอกนอนอยู่นางเอกก็แอบมาจิ้มจมูกทำท่าเหมือนจะมาขโมยจูบเขาพระเอกลืมตามาเจอเข้าก็คว้านางเอกมาจูบแบบละมุนมากฉันอยากสิงนางเอกมากเลยจ้า
ไม่นานก็มีข่าวว่าประธานฉินของ FUY หายตัวไปนางเอกรีบบอกว่ามีเรื่องด่วนส่วนพระเอกก็หลอกว่ามีงานเดินแบบด่วนเหมือนกันเลขาบอกนางเอกว่าประธานฉินหอบเงินหนีหายไปแล้วนางเอกสั่งให้รีบหาโรงงานทดแทนทันทีแต่นางก็มั่นใจว่า FUY ไม่มีทางล้มละลายเพราะมีสายการผลิตที่สมบูรณ์ที่สุดในจีนตะวันออกต้องมีคนจ้องจะควบรวมบริษัทแน่ฝ่ายพระเอกก็สั่งให้คนสนิทไปสืบว่าเงินของประธานฉินหายไปไหนต้องไปเข้าบัญชีใครสักคนแล้วก็มาจัดการบีบคอ FUY ควบรวมกิจการท่าทางโหดอีกแล้วแต่ว่าหล่อมากพอจัดการควบกิจการเสร็จฝั่งนางเอกก็ได้ข่าวทันทีเหมือนกันว่าบริษัทฟานตีของพระเอกควบรวมกิจการกับ FUY เรียบร้อยแล้วนางเอกเลยสั่งให้เลขาไปหาทางนัดเจมิสันประธานคนใหม่โดยด่วนแล้วบ่ายวันนั้นพระเอกก็มารับนางเอกมาช่วยถือของให้นางเอกยังอ้อนให้พระเอกจูงมือเดินหน้ารักไม่ไหวอี้เฉิงเหมือนรู้ทันโทรศัพท์มาเปิดคลิปเสียงที่แอบบันทึกไว้วันนั้นให้นางเอกฟังนางเอกก็เลยต้องเล่าความจริงให้พระเอกฟังหมดเปลือกว่านางโดนอี้เฉิงเอาพระเอกมาข่มขู่ตอนนี้นางไม่มีทางทิ้งพระเอกแน่พระเอกอึ้งหันมาบอกนางเอกว่าถ้างั้นเราแต่งงานกันเถอะจับไหล่นางเอกบอกว่าวิธีนี้เท่านั้นถึงจะลบความน่าสงสัยให้กับพวกผู้ถือหุ้นได้นางเอกเปลี่ยนชุดมากมายมาให้พระเอกดูแต่ชุดไหนพระเอกก็ชมว่าสวยทั้งนั้นจ้าแล้วนางเอกก็ผูกเนคไทให้พระเอกมองตากันใกล้ชิดอีกแล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ใส่เชิ้ตขาวง่ายๆไปถ่ายรูปแต่งงานจดทะเบียนกัน2 คนแล้วกลับมาบ้านก็สวีทกันไม่เกรงใจฉันเลยจ้ายังไม่ทันจูบกันก็มีคนโทรมาขัดจังหวะอีกแล้วอารองโทรเรียกนางเอกมาเจอที่ออฟฟิศด่วนบอกว่าวันนี้นัดเวลากับเจมิสันประธานของฟานตีให้นางเอกได้แล้วตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกเจมิสันไม่เคยเปิดเผยหน้าตาให้ใครเห็นเลยบอกว่านางเอกห้ามพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดนางเอกแอบถามว่าไม่มีเรื่องอื่นใช่ไหมเพราะอารองดูท่าจะยังไม่รู้เรื่องสัญญาคู่มั่นของนางกับพระเอกจากอี้เฉิงพอออกมาเลขาอี้เฉิงก็เอาสัญญานายแบบของพระเอกกับบริษัทส่งมาให้นางเอกดูอี้เฉิงโทรมาพูดข่มขู่เบาๆว่าจะช่วยตอบแทนพระเอกโดยการให้ไปเป็นนายแบบของบริษัทแต่พระเอกต้องปกปิดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้มิดบ่ายนั้นพระเอกมาถึงบริษัทแล้วเข้าไปหาอารองเรียบร้อยส่วนนางเอกนั่งไม่ติดพยายามโทรหาพระเอกแต่ว่าพระเอกปิดเครื่องที่จริงครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้อีเฉิงเรียกพระเอกมาเจออมยิ้มมุมปากถามพระเอกว่าคิดว่านางเอกจะให้ความสำคัญกับวีหนีหรือพระเอกมากกว่ากันแน่แต่ไม่ว่านางเอกจะเลือกใครก็แพ้อยู่ดีพระเอกก็มั่นไม่แพ้กันค่ะบอกว่าขอแค่มีตัวเองอยู่ยังไงก็ชนะพระเอกรู้อยู่แล้วว่าอีเฉิงต้องขัดขวางให้ตัวเองในฐานะเจมิสันได้เจอกับนางเอกแน่ในที่สุดนางเอกก็วิ่งกลับมาที่บริษัทโดยไม่ได้เข้าไปเจอเจมิสันเพราะต้องการมาขัดขวางการเซ็นสัญญาของพระเอกปรากฏว่าสัญญานั้นเป็นแค่สัญญาธรรมดาไม่เหมือนกับที่อี้เฉิงพูดไว้พออารองเห็นนางเอกกลับมาโดยที่ยังไม่ทันได้พบกับเจมิสันก็น่าเครียดทันทีอีเฉิงมายิ้มเยาะใส่พระเอกเพราะรู้ว่าเจมิสันเป็นคนเข้มงวดมากนางเอกพลาดนัดครั้งนี้ก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้วพระเอกยิ้มเย็นบอกว่าอีเฉิงทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดตัวเองรวมถึงบีบไม่ให้แบรนด์วีหนีของนางเอกได้ออกมาละสิอีเฉิงยอมรับว่าใช่แล้วจะทำไมพระเอกก็เลยลุกขึ้นมายื่นให้ดูว่าตัวเองอัดคลิปเสียงไว้แล้วจ้าแต่มันก็ไม่สนบอกถึงพ่อตัวเองรู้ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกยังไงการร่วมงานของทั้งคู่ก็ไม่เกิดขึ้นแล้วพระเอกยังบอกว่าไม่ต้องห่วงมาพนันกันดีกว่าว่าวีนี้ของนางเอกจะได้ร่วมงานกับฟานตี้ไหมถ้าตัวเองชนะก็ให้อี้เฉิงอยู่ให้ห่างจากนางเอกซะแต่ถ้าตัวเองแพ้จะคืนบันทึกเสียงนี้ให้อี้เฉิงมันก็ตกลงทันทีนางเอกโดนอารองอบรมเพราะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนางเอกบอกว่าถึงก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องโกหกแต่ตอนนี้ทั้งคู่รักกันแล้วแต่งงานกันแล้วจริงๆอารองก็ยังโกรธหาว่านางเอกล้มเลิกการร่วมงานกับฟานตี้เพื่อผู้ชายคนเดียวแต่นางเอกสัญญาว่าภายใน3 วันนางจะทำให้การร่วมงานนี้สำเร็จให้ได้นางเอกวุ่นวายโทรคุยกับเลขาว่าเจมิสันเก่งมากจนพระเอกตัวจริงที่ยืนข้างๆบ่นเบาๆว่าไม่ขนาดนั้นนางเอกหันมาแง่งใส่ว่าไม่ได้พูดถึงพระเอกอย่าร้อนตัว เขาเป็นคนเดียวกันเธอพอวางสายนางเอกยังพยายามถามว่าพระเอกรู้จักเจมิสันไหมเพราะเป็นนายแบบที่บริษัทน่ารักระหว่างนั้นเลยค่ะนางเอกส่งวิธีมัดใจชายมาให้3 วิธีนางเอกก็ทำตามทุกอย่างเริ่มต้นด้วยทำกับข้าวซึ่งนางเอกก็เยินมากทำมากินไม่ได้วิธีที่2ทำงานบ้านส่วนวิธีสุดท้ายคือใช้ชุดนอนสุดเซ็กซี่นางเอกไปซื้อชุดใหม่เอาไปใส่ไว้ในตู้พระเอกเนียนๆก่อนจะเพิ่งรู้ว่าชุดนอนสุดเซ็กซี่หมายถึงชวนมามีอะไรด้วยกันนางเอกตกใจแอบย่องเข้าห้องพระเอกจะไปเอาชุดนอนคืนมาดึกๆดื่นๆพระเอกรู้ตัวก็เลยหยิบชุดนอนมาให้จากหัวเตียงถามว่ามาหาอันนี้ใช่ไหมล่ะพระเอกคิดว่านางเอกรีบร้อนอยากเจอเจมิสันส่วนนางเอกดันคิดไปคนละเรื่องบอกตัวเองยังไม่พร้อม
หมายถึงยังไม่พร้อมมีอะไรด้วยโอ้ยตลกพอนางเอกวิ่งเขินออกไปพระเอกก็ยังงงว่าแค่ไปเจอตัวจริงเจมิสันอะไรจะต้องขนาดนั้นเนี่ยวันต่อมาพระเอกกับคนสนิทเดินเข้ามาทำงานเลขาก็มารายงานว่ามีคนมารออยู่แล้วพอพระเอกเข้าไปก็เจอนางเอกมานั่งรอถึงที่นี่นางเอกตกใจว่าทำไมพระเอกมาอยู่นี่แต่ดันเข้าใจผิดหันไปเรียกคนสนิทพระเอกเป็นเจมิสันพระเอกก็เลยสะกิดให้ผู้ช่วยเล่นละครตามน้ำไปซะงั้นอ้อยฉันขำท้องแข็งคนสนิทได้ใจเนียนใช้พระเอกไปชงกาแฟใช้กดลิฟต์ให้แล้วพอเวลาสองคนนี้คุยอะไรกันพระเอกก็คอยส่งซิกตลอดคือฝ่ายพระเอกเนี่ยช่วยเหลือนางเอกดีทุกอย่างแต่นางเอกก็ไม่สงสัยพอนางเอกกลับไปแล้วคนสนิทก็เลยขอขึ้นเงินเดือนเลยจ้าไม่โดนไล่ออกก็บุญแล้วแกแล้วคนสนิทก็บอกว่าที่จริงแล้วประธานฉินของ FUY สนิทกับคนบ้านนางเอกมากแต่ยังหาไม่เจอว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการร่วมงานของวีหนิงกับ FUY ต้องเป็นกับดักอย่างแน่นอนส่วนอี้เฉิงพอรู้ข่าวว่าวีหนิงกับฟานตีร่วมงานกันสำเร็จก็ปรีแตกสั่งให้คนไปสืบเรื่องของพระเอกกับเจมิสันทันทีนางเอกแอบหน่อยเพราะรู้สึกเหมือนพระเอกแปลกไปเลยเรียกเลขามาถามเจ้าตัวก็แนะนำอะไรไม่รู้ซุบซิบกัน2คนจะได้เรื่องปะวะคืนนั้นนางเอกทำตามแผนของเลขาใส่ชุดนอนเซ็กซี่มาหาพระเอกถึงห้องจะยืมไดร์เป่าผมเจอพระเอกใส่เสื้อคลุมโชว์ซิกแพคอีกแล้วจ้านางเอกมโนเห็นภาพตัวเองจับพระเอกกดอีกแล้วโอ๊ยนางเอกนี่คือเจ๊ทรงหิวมากแกมองจนพระเอกยังถามว่ามองไม่พออีกหรือไงนางเอกกลับห้องมาเล่นละครเป็นตัวเอง2คนคนนึงก็กลัวพระเอกจะเห็นตัวเองเป็นสาวหื่นจนหนีไปส่วนอีกคนก็ยุให้ลูกๆเขาไปเลยแต่งงานกันแล้วไม่เห็นต้องกลัวเล่นละครอยู่คนเดียวจนพระเอกเดินมาข้างหลังบอกว่านางเอกมายืมไดร์เป่าผมแต่ลืมเอาไดร์กลับมาด้วยนะนางเอกหน้าแตกอีกแล้วอะแล้วพระเอกก็นั่งไดร์ผมให้นางเอกแบบละมุนมากเห็นแผลเป็นที่ด้านหลังนางเอกอีกแล้วคราวนี้พระเอกถามเสียงนุ่มเลยว่าเจ็บไหมนางเอกบอกว่านางจำไม่ได้แล้วพระเอกก็ก้มลงนั่งแล้วก็จูบแผลเป็นนางเอกเบาๆอ้อยพอไมโครเวฟถึงจุดนี้ทำไมนางเอกยังใจแข็งอยู่ได้วันนี้อะนางเอกนั่งออกแบบเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่ถูกใจสักทีพระเอกมาเห็นเขาก็ช่วยมัดผมให้นางเอกจากข้างหลังแล้วก้มลงมาช่วยนางเอกวาดรูปทั้งคู่คือเล่นกันมุ้งมิ้งน่ารักมากอีเฉิงนัดประธานลั่วออกมาดื่มที่จริงประธานลั่วเนี่ยมีใจให้อีเฉิงแหละแล้วก็ยังรู้ด้วยว่าเงินก้อนใหญ่เบื้องหลังประธานฉินคืออีเฉิงนี่เองแล้วที่อีเฉิงเรียกออกมาก็เพราะมีเรื่องจะใช้งานนางเอกอบคุกกี้กินข้าวกับพระเอกเนื่องในวันครบรอบ100 วันนางเอกแอบเสียดายเวลาวันนี้พระเอกก็บอกว่านั่งเล่นพักผ่อนดึกดื่นก็ได้นางเอกดันเข้าใจไปว่าพระเอกชวนทำเรื่องอย่างว่าวิ่งขึ้นไปแต่งหน้าเปลี่ยนชุดจัดเต็มลงมาคิดว่าพระเอกไม่กลัวแล้วนางจะกลัวอะไรกะว่างานเนี้ยนางพร้อมออกรบเต็มที่ฉันขำรอเลยนะจ๊ะนางเอกใส่ชุดนอนเซ็กซี่เดินลงมาหาพระเอกทำท่าทางสวยน่ารักมากแต่พระเอกงงถามว่าขึ้นไปเปลี่ยนชุดมาหรอพอนางเอกลงมานั่งข้างๆก็บอกพระเอกว่าเริ่มได้พระเอกยังงงว่าเริ่มอะไรพูดไปพูดมานางเอกเพิ่งถึงบางอ้อว่านางเข้าใจผิดสุดท้ายเลยด่าพระเอกว่าช่างเป็นพระอิฐพระปูนจริงๆบอกให้พระเอกนั่งคนเดียวไปแล้วกันนางไปละพระเอกก็เลยดึงมือนางเอกล้มลงมาบนโซฟาแล้วก็เริ่มจูบอ้อยกำลังจะเริ่มฉากร้อนแรงกันแล้วจ้ะแต่พระเอกโดนโทรศัพท์ขัดจังหวะจนต้องลุกออกไปรับซึ่งก็เป็นคนสนิทที่โทรมาพระเอกหงุดหงิดมากแต่คนสนิทบอกว่าเงินเบื้องหลังประธานฉินโอนไปบัญชีคนตระกูลเจียนจริงๆตอนนั้นนางเอกกำลังทำท่าสวยเปลี่ยนท่าไปมาคิดว่าท่าไหนถึงจะเซ็กซี่ที่สุดกะนอนรอพระเอกแบบยั่วๆพระเอกน่าเครียดฟังเลยค่ะเล่าว่าคนที่สนับสนุนประธานฉินหาเรื่องแบรนด์อุยนี้ของนางเอกกับคนที่กำลังหาเรื่องประธานฉินตอนนี้ที่จริงแล้วคือคนเดียวกันแต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าเป็นใครพระเอกโมโหมากบอกพรุ่งนี้มาเซ็นใบลาออกเลยก่อนจะรีบวางสายพอลงไปอีกทีนางเอกหลับคาโซฟาไปแล้วจ้าสุดท้ายพระเอกอุ้มนางเอกมานอนบนเตียงค่อยๆลูบผมให้เบาๆจูบหน้าผากให้แบบละมุนมากนางเอกตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วพอย้อนคิดว่าเมื่อคืนนางอุตส่าห์ลงทุนไปตั้งมากมายแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางก็โมโหถึงหัวตัวเองด้วยความหงุดหงิดเลขานางเอกเอารูปพระเอกกับสาวน่ารักคนหนึ่งสมัยเรียนมัธยมมาให้นางเอกดูซึ่งในรูปเหมือนนางเอกในอดีตยังไงก็ไม่รู้นางเอกเหมือนเห็นอดีตแวบขึ้นมาเลยถามเลขาว่าตอนเลือกพระเอกได้เช็คประวัติมาละเอียดพอหรือเปล่ามีอะไรแปลกๆบ้างไหมนางเอกรู้แล้วว่าการที่พระเอกเข้ามาพัวพันกับตัวเองไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เหมือนถูกเซตฉากเอาไว้ก่อนต่อมานางเอกก็ไปเรียกพวกแก๊งสแตนท์แมนมาขู่
ไปมาถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันพระเอกก็เป็นคนซ้อนแผนนางเอกกลับบ้านมาน่าเครียดไม่ยอมคุยกับพระเอกถามว่าเป็นอะไรก็ไม่ยอมพูดจนพระเอกปลอบว่าเราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะมีอะไรก็ต้องแบ่งปันและเชื่อใจกันสินางเอกเลยหันมาถามตรงๆว่าเคยหลอกนางหรือเปล่าพระเอกหลบตาบอกว่าการที่แอบชอบนางมาตลอดนับไหมแต่นางเอกสายตาเปลี่ยนคิดในใจว่าพระเอกจงใจเปลี่ยนเรื่องแสดงว่ามีเรื่องปิดบังนางจริงๆคืนนั้นพระเอกไปดื่มเหล้าที่บาร์เจอกับประธานลวดที่เข้ามาหาเพราะชีรู้ตัวตนที่แท้จริงของพระเอกแล้วแกล้งหาเรื่องล้มใส่พระเอกบอกว่าเมาแต่เจอพระเอกด่าแรงว่าเก็บการแสดงห่วยๆไปซะตัวเองไม่สนใจแล้วตอนนั้นก็มีคนแอบถ่ายรูปไปด้วยนางเอกกำลังคิดหนักว่าพระเอกเข้าหาตัวเองเพราะอะไรกันแน่ตอนนั้นแบรนด์แฟชั่นของประธานลวกก็เพิ่งออกเซตใหม่ที่ลอกเลียนแบรนด์นางเอกรัวๆแถมยังโทรมาหานางเอกทำเป็นพูดจาดีแต่เหมือนกับว่ามีสันอยู่ข้างหลังด้วยแล้วก็ส่งรูปแอบถ่ายมาให้ดูนางเอกรู้แล้วว่าพระเอกกับเจมิสันเป็นคนเดียวกันแต่ก็พุ่งตามไปดูให้เห็นกับตาตัวเองก็ไปเจอประธานลวกกำลังคุยกับพระเอกอยู่ประธานลวกเรียกพระเอกว่าเจมิสันด้วยนางเอกก็เลยโกรธมากนางเอกถามพระเอกว่ามีอะไรปิดบังนางอีกบ้างไหมพระเอกอึ้งพยายามอธิบายแต่นางเอกไม่ฟังคิดว่าที่พระเอกเข้ามาใกล้มาช่วยเหลือเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งนั้นถามว่าจงใจเข้าใกล้นางเพราะอะไรพระเอกบอกว่าที่ทำไปก็เพราะชอบแต่นางเอกไม่เชื่อถามว่าความชอบที่เต็มไปด้วยคำโกหกแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ทะเลาะกันจนประธานลั่วแอบตามออกมาถ่ายรูปนางเอกโมโหเพราะว่าแบบร่างของแบรนด์วีหนีหลุดออกไปหมดแล้วแต่พระเอกบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวทะเลาะกันจนนางเอกเดินหนีไปเลยประธานลั่วส่งคลิปส่งรูปให้อี้เฉิงที่เห็นแล้วก็นั่งอมยิ้มสบายใจแหมแผนแกสินะพอนางเอกลงมาเลขาก็บอกว่าเรื่องแบบร่างถึงสื่อแล้วแถมยังมีข่าวว่าฟ้านตี้เป็นคนทำจนราคาหุ้นร่วงหนักมากนางเอกยังตกใจว่าเรื่องราวมันร้ายแรงขนาดนี้ได้ยังไงพระเอกกำลังนั่งเครียดคนสนิทก็เอาสัญญาร่วมงานของบริษัทลูกกับ FUY กับวีหนีมาให้ดูพระเอกคิดได้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองบริษัทยังไม่ได้ร่วมงานกันนี่นาแสดงว่าสัญญาฉบับนั้นต้องมีปัญหาเลยให้คนสนิทไปสืบเอกสารเก่าๆทั้งหมดโดยเฉพาะก่อนที่วีหนีจะก่อตั้งแล้วก็ให้ลูกน้องช่วยนัดประธานหวังให้ด้วยนางเอกกลับมาที่บริษัทก็เจออารองที่เพิ่งวางโทรศัพท์จากประธานหวังสั่งให้นางเอกกับอี้เฉิงไปคุยกับประธานหวังที่อาจจะช่วยเรื่องโรงงานผลิตสินค้าให้นางเอกได้โอ้โหพระเอกใช่ไหมคะที่ยื่นมือมาช่วยเนี่ยแล้วคืนนั้นนางเอกกับอี้เฉิงไปเจอกับประธานหวังแต่พระเอกโผล่มาเซอร์ไพรส์อีกแล้วเพราะตัวเองก็มีหุ้นในบริษัทประธานหวังเหมือนกันค่ะตอนแรกประธานหวังชมนางเอกกับอี้เฉิงว่าดูเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยเหมาะสมแต่พระเอกรีบปัดหน้าบอกเป็นพี่เป็นน้องนางเอกสวนกลับว่าพวกนางไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดจริงๆซะหน่อยนางเอกนั้นไม่รับไมตรีใดๆจากพระเอกสักนิดจนพระเอกหงุดหงิดเดินไปลากนางเอกมาคุยพออยู่กัน2คนพระเอกก็ถามว่ามันต้องทำตัวห่างเหินขนาดนี้เลยเหรอหึงที่นางเอกพูดเรื่องตัวเองกับอี้เฉิงให้ประธานหวังฟังนางเอกขยี้บอกว่านางชอบอี้เฉิงตั้งหากจนพระเอกหงุดหงิดจูบนางเอกแต่ว่าโดนตบกลับพระเอกยังไม่ยอมหยุดจูบนางเอกซ้ำแต่อี้เฉิงเข้ามาผลักพระเอกออกไปบอกว่าทั้ง2คนเลิกกันแล้วพระเอกโมโหหันไปด่าว่านี่มันเป็นเรื่องของทั้งคู่อี้เฉิงไม่เกี่ยวทะเลาะกันจนนางเอกตะโกนว่านับตั้งแต่วันนี้พระเอกกับนางเอกไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีกทิ้งพระเอกให้ยืนหน้าเศร้าอยู่คนเดียวพระเอกมาดักรอขอโทษนางเอกที่หน้าบ้านแต่นางเอกก็ยังไม่ใยดีเหมือนเดิมจนอี้เฉิงแซะว่ามาทำแบบนี้ค่ำๆมืดๆมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่มั้งพระเอกไม่แคร์บอกตัวเองกับนางเอกเป็นสามีภรรยากันแต่นางเอกเดินเอาข้อตกลงหย่าร้างออกมายื่นให้พระเอกเซ็นพระเอกโมโหฉีกสัญญากระจุยกระจายบอกชาตินี้จะไม่มีทางหย่ากับนางเอกแน่นอนจนนางเอกโมโหเดินเข้าบ้านไปอี้เฉิงทำหน้าเหมือนชนะบอกให้พระเอกไปซะเถอะที่ไหนได้พระเอกเดินไปบ้านหลังติดกันเพราะตัวเองซื้อบ้านอยู่ข้างนางเอกไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหสะใจอีเฉิงได้แต่โมโหกลับไปเองคืนนั้นลูกน้องพระเอกโทรมารายงานว่าตัวเองไปขุดจนเจอแล้วว่าก่อนจะก่อตั้งวีนี้ทั้งสองฝ่ายเริ่มวางแผนอุดรอยรั่วของ FUY แล้วโจมตีวีนี้รายชื่อในเอกสารก็เป็นชื่อของอี้เฉิงทั้งหมดเงินก็โอนไปบัญชีอี้เฉิงวันต่อมาอี้เฉิงทักไปหานางเอกชวนไปดินเนอร์พักผ่อนที่โรงแรมคลายเครียดแถมยังบอกว่าอยากกินคุกกี้ที่นางเอกเคยทำบ่อยๆด้วยนางเอกเกิดเห็นภาพในอดีตแวบขึ้นมาอีกแล้วว่าเหมือนเคยทำคุกกี้ให้ใครสักคนกินสมัยเรียนแต่ก็พิมพ์ตอบรับกลับไปหน้าตานางเอกก็ดูเหมือนจะรู้ทันอะไรอยู่ที่จริงแล้วดึกคืนก่อนหลังจากทะเลาะกันพระเอกแอบเดินกลับมาที่บ้านนางเอกหยิบเอาเศษข้อตกลงการหย่าที่ตัวเองฉีกทิ้งมาดูแต่ปรากฏว่ามันคือแบบร่างการออกแบบพระเอกรู้แล้วว่านางเอกกำลังเล่นละครเพราะมีแผนอะไรบางอย่าง
นางเอกออกมาดื่มกับอี้เฉิงแล้วก็ถ่ายรูปคู่โพสต์ในโมเมนต์ด้วยส่วนอี้เฉิงแอบอาศัยจังหวะวางยานางเอกในเครื่องดื่มไม่นานนางเอกก็หลับไปส่วนพระเอกตามมาเห็นซองคุกกี้ก็รีบวิ่งตามขึ้นมาข้างบนเลยมาช่วยนางเอกก่อนอี้เฉิงจะพานางเอกเข้าห้องได้พระเอกเข้ามาแย่งคนบอกว่าถ้าวันนี้นางเอกเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่ปล่อยอี้เฉิงไปแน่แล้วก็อุ้มนางเอกไปห้องอื่นนางเอกปวดหัวตื่นมาอีกทีเห็นพระเอกอยู่ในห้องก็ถามว่าพระเอกมาได้ยังไงส่วนพระเอกก็โวยเพราะทั้งโกรธทั้งหึงว่าทำไมถึงมาเดิมกับอี้เฉิงหนักจนกลายเป็นแบบนี้ถ้าตัวเองมาไม่ทันป่านนี้นางเอกอยู่บนเตียงอี้เฉิงไปแล้วแต่นางเอกก็บอกนี่เป็นเรื่องของนางไม่เกี่ยวกับพระเอกยิ่งหงุดหงิดผลักนางเอกลงบนเตียงบอกว่าตัวเองถ้าเป็นบ้าเพราะนางเอกไปแล้วส่วนอี้เฉิงก็ไปหาเรื่องประธานลั่วเพราะรู้ว่าคนที่ให้ข่าวพระเอกก็คือประธานลั่วเองจ้าอี้เฉิงลากนางมาทะเลาะกันในห้องส่วนตัวนางเอกแอบตามมาแอบฟังอยู่หน้าห้องแล้วก็เอามือถืออัดเสียงไปด้วยได้ยินประธานลั่วขู่อี้เฉิงว่าหลักฐานการปล่อยแบบร่างอุยหนีของอี้เฉิงยังอยู่ในมือนางประธานลั่วแอบรักอี้เฉิงมานานแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมอี้เฉิงจะต้องไปตามตอแยแต่นางเอกอยู่ได้พระเอกโผล่มาเจอนางเอกพอดีนางเอกก็เลยรีบลากพระเอกให้วิ่งหนีไปด้วยกันอี้เฉิงได้ยินเสียงหน้าห้องแต่พอออกมาดูก็ไม่เจอใครแล้วพระเอกนางเอกกลับมาที่บ้านด้วยกันพระเอกยอมพูดว่าที่จริงตัวเองแอบได้ยินนางเอกคุยกับเลขาว่านางเชื่อใจว่าคนที่ปล่อยแบบร่างต้องไม่ใช่พระเอกแน่นอนแต่คนทำต้องการโบยไปให้พระเอกนางเลยได้แต่เล่นละครตามน้ำจะได้รอให้ตัวการโผล่หัวออกมาถึงจะลงมือได้แต่ที่ปิดบังไม่บอกพระเอกเพราะอยากสั่งสอนที่พระเอกก็ปิดบังนางมาตลอดบ้างที่จริงนางเอกไม่อยากให้เรื่องอุ๋ยหนีทำให้บริษัทพระเอกเดือดร้อนไปด้วยนางเอกเดาได้แต่แรกแล้วเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำตอนที่หนีออกมาด้วยกันที่โรงแรมพระเอกก็ดึงนางเอกไว้บอกว่ารู้หมดแล้วให้นางเอกเลิกแสดงได้แล้วบอกจะปกป้องไม่ให้นางเอกโดนทำร้ายอีกแล้วทั้งคู่ก็จูบกันแบบหวานมากกลับมาที่บ้านพระเอกบอกนางเอกว่าไม่ว่านางเอกจะทำอะไรก็จะให้การร่วมมือด้วยทั้งนั้นถึงนางเอกจะแสดงละครก็จะร่วมมือด้วยเต็มที่แต่ไม่อยากจะเห็นนางเอกอยู่กับอี้เฉิงเด็ดขาดเพราะตัวเองหึงจะเป็นบ้านางเอกบอกว่าที่นางทำไปก็เพื่อก่อความปั่นป่วนภายในตอนนี้นางมีบันทึกเสียงที่อี้เฉิงยอมรับเรื่องขายภาพร่างแล้วสามารถประกาศต่อสาธารณะได้ทุกเมื่อพระเอกบอกว่าอี้เฉิงไม่ได้ทำแค่นี้เรื่องที่ประธานฉินหอบเงินหนีไปอี้เฉิงก็อยู่เบื้องหลังอี้เฉิงเจอจุดอ่อน FUY เลยยืมมือประธานฉินมาทำลายอุ๋ยหนีตั้งแต่แรกนางเอกอึ้งเพราะนางยังขอบคุณอี้เฉิงที่ช่วยหาโรงงานให้อยู่เลยที่แท้โดนวางแผนมานานแล้วนางเอกก็ถามว่าทำไมพระเอกถึงปิดบังตัวตนพระเอกอึ้งในที่สุดก็เล่าความจริงว่าตัวเองรู้จักกับนางเอกตั้งแต่สมัยมัธยมตอนนั้นไม่ได้ใช้ชื่อนี้ครั้งหนึ่งนางเอกชนพระเอกจนคุกกี้ในมือพระเอกร่วงกระจายนางเอกก็เลยทำคุกกี้มาชดใช้ให้ตั้งแต่นั้นมาพระเอกก็เริ่มประทับใจนางเอกอยู่ในห้องเรียนก็แกล้งทำเป็นตอบเลขผิดหมดเพราะเห็นนางเอกเรียนเก่งนางเอกจะได้มาติวให้แม้พอเห็นว่านางเอกอยากได้ตุ๊กตาของรางวัลคนที่ชนะที่1วิชาคณิตศาสตร์ตัวเองก็ไปทำคะแนนเอาตุ๊กตามาให้น่ารักมากและนี่ก็คือที่มาของรูปคู่สมัยมัธยมที่นางเอกเห็นทั้งสองคนนะจีบกันน่ารักสุดๆวันเกิดเหตุพ่อนางเอกมารับนางเอกด้วยตัวเองที่โรงเรียนแต่วันนั้นพระเอกโดนแก๊งอันธพาลเรียกตัวมาทำร้ายจังหวะที่พระเอกหนีก็ดันออกมาเจอเข้ากับรถพ่อนางเอกก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนพ่อนางเอกตายและนางเอกความจำเสื่อมที่พระเอกปิดบังตัวตนก็เพราะไม่กล้ากลัวที่จะกลับมาหานางเอกอีกครั้งเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องนางเอกฟังแล้วน้ำตาไหลใส่ตาเศร้ามากหลายปีมานี้พระเอกตามหานางเอกมาตลอดพอรู้ว่านางเอกลืมอดีตไปหมดแล้วก็ใช้ตัวตนใหม่เข้ามาทำความรู้จักและเริ่มต้นกับนางเอกใหม่อีกครั้งพระเอกน้ำตาซึมถามว่านางเอกโทษตัวเองไหมแต่นางเอกตอบว่านางเอกโทษที่พระเอกปิดบังตัวตนแต่เรื่องอุบัติเหตุครั้งนั้นพระเอกก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันและนางไม่เคยโทษพระเอกเรื่องนี้เลยที่จริงแล้วพ่อเบรกกระทันหันเพราะต้องการจะช่วยพระเอกด้วยซ้ำพอพระเอกตามหานางเอกเจอรู้ว่านางเอกกำลังต้องการนายแบบไปแต่งงานหลอกๆจะได้สืบทอดบริษัทเพื่อก่อตั้งแบรนด์อุ๋ยหนีพระเอกเลยจัดการซื้อผู้จัดการนายแบบแล้วใส่พอร์ตตัวเองลงไปพระเอกซ้อนแผนทั้งหมดทั้งที่นางเอกคิดว่าตัวเองเป็นคนวางแผนมาตลอดนางเอกยิ้มเศร้าบอกว่าตัวเองแพ้แต่พระเอกบอกว่าพระเอกต่างหากที่แพ้นางเอกมาตั้งนานแล้วตอนแรกพระเอกตัดใจจะเดินออกจากบ้านไปแต่นางเอกก็เรียกไว้พระเอกหันกลับวิ่งมากอดนางเอกแน่นเลยทั้งสองคนจูบกันทั้งน้ำตาค่ะโอ้ยกว่าจะเข้าใจกันได้เนาะแล้วในที่สุดทั้งสองคนก็ได้อุ่นเตียงกันแล้วจ้าพระเอกตื่นมาตอนเช้าเห็นนางเอกหลับอยู่ก็จูบหน้าผากแบบละมุนมากหวานกันแต่เช้าเลยนะคะนางเอกว่าตัวพระเอกจะตัดชุดให้ส่วนพระเอกก็มองนางเอกไม่วางตา
นางเอกเผลองีบหลับระหว่างทำงานพระเอกก็มาช่วยรับไว้แถมยังอุ้มไปส่งถึงเตียงโอ้โหหาได้ที่ไหนคะเนี่ยดีแบบนี้วันรุ่งขึ้นเลขาเดินมาบอกนางเอกว่าฟานตี้คอนเฟิร์มแล้วว่าอุยหนีสามารถร่วมมือกับ FUY แบบลับๆได้แต่ตอนนั้นอีเฉิงก็เปิดประตูเข้ามาได้ยินพอดีเหมือนกันนางเอกส่งซิกกับเลขาให้เล่นละครกัน2คนด่าว่าเป็นเพราะฟานตี้เลยทำให้แบรนด์อุยหนีไม่มีโรงงานผลิตสินค้าอีเฉิงแอบยิ้มได้ใจบอกถ้าหาไม่ได้จริงๆจะช่วยหาโรงงานให้เองแล้วก็เชิญนางเอกไปกินข้าวกับครอบครัววันหยุดนี้พอเดินออกมาอีเฉิงก็สั่งคนไปสืบเรื่องการร่วมงานของฟานตี้กับอุยหนีทันทีพระเอกมาหาประธานฉินที่ซ่อนตัวอยู่บอกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วแต่จะช่วยเพื่อแลกกับข้อตกลงอย่างหนึ่งประธานฉินมันก็ตอบรับทันทีเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนางเอกทำงานหนักออกแบบชุดใหม่หมดพระเอกส่งแชทมาถามว่าไปไหนเย็นนี้พอนางเอกส่งกลับว่าต้องไปกินข้าวกับอีเฉิงพระเอกก็โผล่มาถึงที่ทำงานทันทีบอกไม่ยอมไม่เห็นด้วยอีเฉิงเดินมาเกือบเห็นทั้งคู่แล้วนะนางเอกก็เลยรีบผลักพระเอกเข้าไปในลิฟต์เลขาอีเฉิงเดินมาเรียกพอดีบอกสืบแล้วไม่เจอว่าแบรนด์อุยหนีกับฟานตี้ร่วมมืออะไรกันอีเฉิงก็เลยไม่ทันเห็นทั้งคู่ส่วนพระเอกเข้าลิฟต์มาแล้วก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไม่ยอมรับอะไรสักอย่างบอกมีตัวเองอยู่ทั้งคนนางเอกไม่ต้องกลัวแล้วก็จูบนางเอกไปอีกค่ะร้อนแรงตลอดพอถึงวันงานเลี้ยงครอบครัวสุดสัปดาห์นางเอกใส่เดรสสีขาวทำผมมันน่ารักมากอีเฉิงถือดอกไม้พร้อมแหวนมาประกาศต่อหน้าญาติกับแขกทุกคนบอกว่าชอบนางเอกตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรกขอนางเอกแต่งงานแบบเล่นใหญ่นางเอกยังไม่ทันพูดอะไรพระเอกก็โผล่เข้ามาทันทีบอกตัวเองกับนางเอกยังไม่เคยเลิกกันซะหน่อยนางเอกอมยิ้มเลยพอพระเอกมาส่วนพระเอกก็ประกาศว่าตัวเองกับนางเอกเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วนอี้เฉิงเป็นคนอยู่เบื้องหลังการทำลายแบรนด์อุยหนีของนางเอกทั้งหมดนอกจากคลิปเสียงแล้วก็ยังมีประธานฉินตัวจริงมาคอนเฟิร์มว่าอี้เฉิงนี่แหละที่มาก้าวไก่แทรกแซงยื่นมือช่วยเหลือ FUY ให้ทำลายอุยหนีเงินทุนทั้งหมดก็ยังโดนอี้เฉิงฮุบพระเอกก็เรียกตำรวจมาด้วยนะจ๊ะอารองโกรธมากตบหน้าอี้เฉิงบอกว่าผิดหวังสุดๆแล้วหันมาขอโทษนางเอกก่อนฝากบริษัทตระกูลทั้งหมดไว้ที่นางเอกแล้วเดินจากไปในที่สุดทุกอย่างก็จบลงพระเอกกอดนางเอกไว้เบาๆส่วนนางเอกหน้าเศร้าไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะจบลงแบบนี้พอถึงวันเปิดตัวแบรนด์อุยหนีครั้งแรกนางเอกยุ่งวุ่นวายอยู่หลังเวทีประธานลั่วก็ออกแถลงการขอโทษที่ขโมยแบบร่างนางไปตำรวจยังโทรมาคอนเฟิร์มว่าอี้เฉิงยอมรับสารภาพผิดทั้งหมดแล้วนางเอกฟังแล้วถอนหายใจตั้งใจทำงานต่อพอถึงตอนโชว์นายแบบนางแบบคนอื่นเขาขึ้นเวทีกันหมดแต่มีนางแบบอยู่คนหนึ่งที่ไม่มาเลขาเลยลากนางเอกให้ไปเดินแทนซะเลยเพราะหุ่นนางเอกใกล้เคียงที่สุดแล้วในที่สุดนางเอกก็ออกมาเป็นคนเดินแบบคนสุดท้ายสวยๆปิดโชว์ได้รับเสียงปรบมือไปอย่างท่วมท้นแบรนด์ของนางเอกเปิดตัวไปอย่างงดงามแต่จู่ๆไฟทั้งหอก็มืดลงพระเอกโผล่มาในชุดทักซิโดสุดหล่อพร้อมดอกกุหลาบสีแดงเป็นพันดอกบอกว่าถึงจะแต่งงานแล้วแต่ไม่ใช่การเริ่มต้นด้วยความรักทุกอย่างเริ่มต้นจากคำโกหกครั้งนี้อยากจบคำโกหกทุกอย่างหวังว่าจากนี้ไปเราทั้งคู่จะรักกันอย่างแท้จริงบอกว่านางเอกเป็นคนที่ทำให้ตัวเองชอบตั้งแต่แรกเห็นและไม่ว่ามองนานแค่ไหนก็ไม่เคยเบื่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็รู้ดีว่าขอแค่จับมือนางเอกไว้ก็จะมีนางเอกเป็นรักแท้ในชีวิตต่อไปนี้ขอใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อรักโอ้โหซึ้งมากภาพความทรงจำทั้งหมดของทั้งคู่ค่อยๆไหลมาแล้วพระเอกก็ก้มลงคุกเข่าถามนางเอกว่ายินดีแต่งงานกับตัวเองไหมนางเอกน้ำตาซึมตอบว่ายินดีต่างคนต่างก็ร้องไห้แล้วพระเอกก็ค่อยๆสวมแหวนให้นางเอกเบาๆทุกคนในหอก็ซึ้งตามไปด้วยแล้วทั้งคู่ก็จูบกันแล้วมันก็จบลงตรงนี้อย่างงดงามบริบูรณ์ค่ะฉันชอบนะมินิซีรีส์เนี่ยมันแบบว่าไปไวจบไวชอบสนุกดีค่ะทุกคนแล้วพล็อตมันก็คือดีมากเลยนะเรื่องนี้กูไก่ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วไปเจอกันเรื่องใหม่เรื่องหน้านะสวัสดีค่ะ